เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปไหนโอ้พระเจ้าต้องเป้าหมายเราสำเร็จแล้วเหลือแค่เจ้านั่นพี่หายแล้วพี่จะไปไหนต่อ คือว่าฉันจะไปที่ห้องใต้ดิน โอเคพี่คือยึดจักรวาลนี้และแผ่เชื้อให้ได้มากที่สุด นี่มันชี้อะไรเนี่ย ไปล่าคนที่ใส่เสื้อกระดาษสีม่วง